สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องดินที่ใช้ปลูกไม้หวบน้ำกันนะคะอย่างที่คุณบอกไปในหลายๆคลิปแหละว่าคุณจะใช้ดินที่ผสมมาแล้วนะสำหรับไม้หวบน้ำหรือว่าแคคตัสที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าที่เนี่ยจะไม่ค่อยมีวัสดุปลูกหลากหลายให้เลือกเหมือนที่เมืองไทยนะคลิปนี้ก็จะเป็นการแชร์สูตรดินที่คุณใช้นะคะแล้วก็จะเป็นสูตรดินที่คุณคิดว่าน่าใช้ที่คุณหาข้อมูลมาเองเราก็จะมาทำการทดลองแล้วก็ติดตามผลกันนะคะว่าจะใช้ได้ดีหรือเปล่าไปลองกันค่ะ Let's go Roll over. Good boy. Shake. Alright. เรามาเริ่มจากวัสดุปลูกกันก่อนค่ะอันนี้เป็นดินที่ผสมมาแล้วนะคะสำหรับปลูกแคคตัสแล้วก็ไม้หวบน้ำคุณเช็คที่ถุงใส่ดินแล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าใส่อะไรบ้างนะคะแต่จะบอกรวมๆว่าจะใส่พวกปุ๋ยแล้วก็ใส่พวกวัสดุปลูกที่ทำให้ระบายน้ำได้ดีและสารที่ทำให้รากดูดซึมอาหารได้เร็วนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นหินอะไรสักอย่างนะคะมีลักษณะแข็งที่เห็นเม็ดสีเหลืองๆเล็กๆก็จะเป็นปุ๋ยเม็ดละลายช้านะคะดินนี้ยี่ห้อ Osmocote นะคะถ้าใครอยู่ออสเตรเลียก็สามารถซื้อได้ง่ายตาม Bunnings แล้วก็ร้านขายอุปกรณ์เกษตรทั่วไปสิ่งที่คุณไม่ค่อยชอบสำหรับดินยี่ห้อนี้ก็คือจะมีเศษไม้เยอะนะคะต่อไปนะคะสีขาวๆค่ะเรียกว่าเพอร์ไลท์เป็นวัสดุธรรมชาตินะคะที่เกิดจากหินภูเขาไฟสามารถอุ้มน้ำได้แต่ว่าจะอุ้มน้ำได้ไม่นานนะคะซึ่งก็จะเหมาะกับการปลูกไม้อวบแล้วก็แคคตัสนอกจากนี้ก็จะทำให้ดินโปร่งนะคะระบายน้ำได้ดีทำให้รากเดินได้ดีคงสภาพไม่ย่อยสลายง่ายค่ะส่วนในแก้วนี้เป็นดินค่ะขุดจากหลังบ้านสดๆร้อนๆเลยถ้าสังเกตดีๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นดินผสมทรายนะคะมันเป็นดินที่คุณซื้อมาปลูกผักนะต่อไปเป็นหินสคอเรียค่ะเกิดจากการเย็นตัวของลาวาภูเขาไฟลักษณะพื้นผิวจะมีฟองอากาศเยอะนะจริงๆแล้วหินเนี้ยเขาเอามาใช้ในการแต่งบ้านนะคะเอามาปูทางเดินปูพื้นแต่ก็สามารถเอามาใช้กับการปลูกต้นไม้ได้ช่วยให้ดินโปร่งอันนี้เป็นทรายแม่น้ำที่ใช้สำหรับเพาะเมล็ดค่ะอันนี้เป็นขุยมะพร้าวค่ะจะเปียกๆหน่อยเพราะว่าที่เนี่ยมันจะเป็นขุยมะพร้าวอัดเป็นก้อนมานะคะเราจะต้องเอามาแช่น้ำให้มันฟูก่อนคุณเคยอ่านเจอว่าขุยมะพร้าวเนี่ยมีความเค็มดังนั้นก็แนะนำให้ล้างก่อนนะคะสัก 3-4 รอบอันนี้คือพีทมอสค่ะเกิดจากการย่อยสลายของมอสนะคะสามารถอุ้มน้ำได้ดีแล้วก็มีสารอาหารสำหรับต้นไม้ค่ะอันนี้เป็นหินกรวดค่ะส่วนใหญ่จะเอาโรยตกแต่งกระถางนะคะและบางทีก็เอาผสมในดินด้วยวัสดุปลูกที่ให้ดูเนี่ยมันเป็นวัสดุที่คุณหาได้ในออสเตรเลียนะคะซึ่งมันก็จะต่างจากที่ประเทศไทยหรือว่าประเทศอื่นที่เพื่อนๆอยู่กันแต่สูตรดินเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรตายตัวนะคะเราก็สามารถปรับเปลี่ยนปรับใช้ไปได้เรื่อยๆตามความเหมาะสมต่อไปจะมาแชร์สูตรดินที่คุณใช้ประจำนะคะก็ใช้สำหรับการปลูกต้นไม้ในกระถางพวกนี้แหละดินสูตรเนี้ยมันก็จะมีแค่2อย่างเองค่ะคือดินที่ผสมมาแล้วสำหรับปลูกไม้หวบน้ำหรือว่าแคคตัสนะคะแล้วก็เพอร์ไลท์คุณใช้อัตราส่วน1:1เลยค่ะดินจะได้โปร่งๆนะคะรัฐวิกตอเรียที่คุณอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยช่วงหน้าหนาวฝนจะตกเกือบทุกวันนะคะแต่ว่าต้นไม้ในกระถางคุณเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเน่าเลยเพราะว่าใช้ดินสูตรนี้มันจะทำให้ระบายน้ำได้ดีมากค่ะนี่ก็เสร็จแล้วค่ะสามารถเอาไปปลูกได้เลยสำหรับคนที่ไม่สามารถหาซื้อดินที่ผสมมาแล้วจะทำยังไงวันนี้คุณจะนำเสนอสูตรง่ายๆให้นะคะส่วนผสมก็จะมีขุยมะพร้าวค่ะหรือจะใช้พีทมอสก็ได้นะคะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งกรวดนะคะถ้าอยู่เมืองไทยให้ใช้หินภูเขาไฟเลยค่ะเบอร์0หรือเบอร์1ก็ได้อันนี้เป็นดินสำหรับเพาะเมล็ดถ้าอยู่เมืองไทยแนะนำให้ใช้ดินหมักใบก้ามปูหรือว่าดินมูลไส้เดือนนะคะผสมกันเลยค่ะอัตราส่วน1:1แล้วก็ที่สำคัญนะคะใส่เพอร์ไลท์ไปด้วยอีก1ส่วนค่ะแต่ในคลิปนี้คุณไม่ได้ใส่เพอร์ไลท์ให้ดูนะคะเพราะสามารถมาใส่เพิ่มทีหลังได้ในคลิปวันนี้เราจะเอาดินที่ใช้ส่วนผสม3อย่างนี้ไปลองปลูกด้วยนะคะ
คุณจะใช้ซีดัมแจสปาที่คุณวางกิ่งเอาไว้3 เดือนแล้วนะคะ เอามาทดลองดินที่เราผสมกันวันนี้ ส่วนดินที่เราเอาเพอร์ไลท์ผสมเข้าไปด้วยก่อนหน้านี้เนี่ย เราก็จะเอาไปปลูกเช่นกันค่ะ นี่นะคะ ก็เหลือที่เอาไว้ให้ใส่หินโรยหน้าด้วยเพราะว่าไม่งั้นพวกนี้มันก็จะปลิวไปเลยนะคะ สูตรที่3ค่ะวันนี้เราจะทดลองกันจุกๆไปเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีดินหลังบ้านค่ะ 1.5 แก้วทราย1 แก้วแล้วก็เพอร์ไลท์ครึ่งแก้วค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็จากนั้นก็จะวางไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวคุณจะผสมอีกสูตรหนึ่งสูตรที่4ค่ะส่วนผสมก็จะมีดินหลังบ้านนะคะพีทมอสหินสคอเรียแล้วก็เพอร์ไลท์ค่ะอย่างละ1 ส่วนใส่ผสมกันไปเลยค่ะส่วนผสมนี้ดูดินโปร่งมากเลยนะคะเนื่องจากว่าดินหลังบ้านนี่มันเป็นดินเก่าแล้วนะคะดูไม่มีสารอาหารเท่าไหร่เราก็จะใช้ตัวช่วยค่ะอันนี้เป็นปุ๋ยเม็ดละลายช้ายี่ห้อ Osmocote ค่ะเขาจะมีอัตราส่วนให้ใส่ตามขนาดของกระถางนะคะโอเคใส่ไป1 ช้อนค่ะคนให้เข้ากันแล้วก็เอาไปปลูกได้เลยค่ะโอเคเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้มาปลูกนะคะเราเลือกต้นที่มีขนาดเท่าๆกันนะคะเนี่ยอันเนี้ยขนาดเท่าๆกันเดี๋ยวจะให้อันเนี้ย2นี่2แล้วก็เดี๋ยวหาขนาดเล็กอันนี้ก็ขนาดพอๆกันนะคะเราก็จะมาใส่กระถางนี้แล้วก็อันนี้อีกสักอันหนึ่งนะคะสี่ต้นหลังจากนั้นก็รดน้ำได้เลยค่ะคุณจะมาวางไว้ข้างนอกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ฝนจะตกเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามผลกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างคุณจะคอยอัปเดตให้ดูต่อไปค่ะโดยสรุปแล้วดินสำหรับปลูกไม้หวบน้ำเนี่ยคุณว่ามันไม่มีสูตรตายตัวนะเราจะปรับใช้วัสดุอะไรก็ได้ที่เราสามารถหาได้หลักๆเลยก็คือจะต้องมีวัสดุที่ทำให้ดินโปร่งอ่ะถ้าเราไม่มีเพอร์ไลท์เราก็สามารถใช้กรวดใช้หินอะไรก็ได้นะคะใดๆก็ตามกระถางที่ให้ดูอยู่นี้ไม่ได้ใช้ดินสูตรพิเศษอะไรเลยค่ะคุณใช้ดินปลูกผักธรรมดาเลยเพราะว่าอยากจะประหยัดนะคะดินดีอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ทำให้ต้นไม้สวยได้นะคะมันก็จะต้องมีปัจจัยอย่างอื่นด้วยทั้งแสงทั้งน้ำแล้วก็สภาพอากาศสำหรับคุณแล้วการปลูกต้นไม้มันเป็นการเรียนรู้ที่ไม่มีวันจบเราสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่เราพอใจบางครั้งก็ไม่พอใจเพราะว่ามีปัญหาใหม่เข้ามาเรื่อยๆแต่ว่ามันก็เป็นความสุขแล้วก็สนุกสนานของการเลี้ยงต้นไม้ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะถ้ามีคำถามหรือว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ